Hi everyone welcome back to Sabi Diary นะคะวันนี้บีก็พร้อมแล้วมากๆที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง Be Heal ผิวจากสิวยังไงที่รู้สึกว่าเราพอใจและแฮปปี้และเพราะว่าบีอยากทำวิดีโอนี้สำหรับคนที่ request มานะคะเพราะบีเข้าใจว่ามันรู้สึกยังไงคือเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยบีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้สึกที่บีมีต่อผิวตัวเองว่ามัน negative ยังไงที่มาเป็นยังไงบ้างถ้าใครอยากไปดูก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะจะได้เข้าใจว่าที่มาของบีเป็นไงวันนี้บีก็เลยอยากที่จะมันแนะนำวิธีการเริ่มของบีนะคะแล้วก็คุณหมอหรือคลินิกที่บีไปเนี่ยที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ channel ที่บีดูแล้วบีรู้สึกว่าไว้ใจได้แบบแน่ๆคือแบบ honesty ของเขาเนี่ยช่วยเราได้มากใน YouTube นะคะทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเราด้วยแต่บีขอบอกก่อนนะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรที่ work กับบีอาจจะไม่ work กับหลายๆคนนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไปหา professional แล้วก็ diagnose สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เอาละค่ะงั้นเราไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะเรื่องแรกนะคะที่บีจะ cover ในวันนี้ก็คือยูทูบเบอร์นะคะบีคิดว่าข้อมูลที่บีได้จากยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยคือได้ช่วยบีเปลี่ยนชีวิตของเรื่องสกินแคร์มากๆเลยอะคือความรู้ที่เขาให้มาและความฟรีที่เขาให้มาคือมันเยอะเหลือเกินแล้วบีก็รู้สึกติดหนี้พวกเขาอะเพราะว่าข้อมูลที่เขาให้มาคือเปิดโลกของบีมากๆในเรื่องของการเซฟเงินตัวเองแล้วก็เรียนรู้ผิวของตัวเองในยามที่เรายังไม่ได้ไปวินิจฉัยกับแพทย์อะบีขอพูดให้ฟังก่อนว่ายังไงคือเขาสอนบีเกี่ยวกับเรื่องส่วนผสมในสกินแคร์ทั้งหลายนะคะว่าอะไรช่วยกับอะไรเหมาะกับผิวของคนไหนบ้างคอนเทนต์คือน่ารักแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคนที่ prioritize ความสำคัญของการดูแลผิวตัวเองอ่ะบีคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มที่ดีมากๆเลยและบีขอแนะนำ channel ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ channel แรกนะคะที่บีอยากที่จะบอกให้ฟังนี่ก็คือจากCassandra Bengson My name is Cassandra Bengson. I've been in the skincare industry for over 10 years and I've personally suffered with acne for over 15 years. I'm a licensed esthetician, specifically a medical esthetician, meaning that I have worked underneath, alongside, and with dermatologists and skincare experts. That being said, I am not a dermatologist or physician myself, but I do love analyzing, scrutinizing, and learning from other people's skincare routine. Cassandra น่าจะเป็นคนแรกที่ไม่ได้ใช้ยาในการรักษาผิวเพราะว่าเขามีเรื่องของมีไตข้างเดียวก็เลยไม่สามารถที่จะทานยาสิวได้แต่คือสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยบีคิดว่ามัน Amazing มากๆเลยหนึ่งใน inspiration ของบีก็คือ Cassandra Bengson นะคะที่จริงใจกับเรามากๆเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ Dr. Dre นะคะซึ่ง Cassandra Bengson เนี่ยพูดถึง Dr. Dre เนี่ยบ่อยมากๆเลย Dr. Dre ก็เขาเป็นด็อกเตอร์ตามชื่อเลยนะคะคือเขาเรียนมาโดยตรงด้านนี้แล้วเขาก็เป็นแพทย์ผิวหนังอยู่แล้ว Dr. Dre เขาจะแบบว่าไม่ได้มีแบบกิมมิกมากมายคือ straight to the point เลยนะเราคิดว่ามันตรงประเด็นดีถ้าเราอยากรู้ท็อปิกอะไรก็แค่ไทป์ไปในตรงเซิร์ชคือเขาก็จะอธิบายได้ชัดเจนมากๆต่อหลายท็อปิกเลยเป็นที่ยอมรับของ Skincare Community มากๆเลยที่อเมริกาค่ะคือวันหนึ่งบีก็เลยคิดว่าแบบแล้วถ้าสมมติเราอยากแชร์กับเพื่อนคนไทยอะแล้วสองคนนี้ไม่มีซับไตเติลที่เป็นภาษาไทยให้กับคนไทยจ๋าได้ฟังเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมแล้วบีก็เลยทำรีเสิร์ชดูนะคะว่าในประเทศไทยเรามีอะไรคล้ายๆกับ2คนนั้นไหมบีก็ได้มาเจอเพจหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าอิงก็คือพลิกหลังกล่องคือเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ excellent มากๆ1เข้าใจง่าย2ข้อมูลคือแบบคือบีเชื่อน้องอิงหมดใจจริงๆตรงที่ว่าเขาจริงใจมากแล้วเขา bold มากๆความที่ครอบครัวของเขาทำเกี่ยวกับ skin care อยู่แล้วแล้วก็น้องเรียนมาด้านนี้โดยตรงเลยบีก็เลยคิดว่าบีแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่ดูเรื่อง skincare ingredient ยังไงแล้วก็แต่ละ ingredient เนี่ยช่วยสิวประเภทไหนบ้างนะคะเพราะว่าสิวแต่ละประเภทรักษาไม่เหมือนกันเลยจริงๆปีจะใส่ลิงก์ทุกอย่างไว้ข้างล่างเลยค่ะกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยใครอยากดูภาษาอังกฤษนะคะก็ไปดูที่เพจของ Cassandra Bengson แล้วก็ Dr. Dre ได้ส่วนใครที่ภาษาไทยเนี่ยน้องอิงพลิกหลังกล่องคือที่สุดมาที่อย่างที่2นะคะที่หลายๆคนรอก็คือคลินิกแล้วก็คุณหมอนะคะที่บีไปเจอมาคือเจอร์นี่ของบีเนี่ยบีก็ลองผิดลองถูกโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นสิวประเภทไหนแล้วพอบีดู YouTube พวกนี้บีคิดว่า
อ๋อโอเคเราเริ่มผิดแล้วเราลองมาเยอะจนเรารู้สึกว่าเงินของเรามันหมดไปเรื่อยๆกับการที่เราลองต่อไปได้แล้วพอเขาแนะนำว่าโอเคถ้าเราใช้มาเกิดทุกอย่างแล้วมันไม่เวิร์กเนี่ยเราควรที่จะไปหา professional เราก็เลยแบบว่าคิดเรื่องนั้นมาสักพักใหญ่นะบวกกับไปคลินิกอยู่ตอนนั้นบีไปคลินิกร่มละวินคลินิกนะคะแล้วมีคุณหมอคนหนึ่งที่บีรู้สึกว่าเขาดูจริงใจแล้วเขาก็ให้ข้อมูลตามที่เขาเห็นแล้วก็อธิบายเราอย่างเข้าใจเสียงดังฟังชัดนั่นก็คือคุณหมอแฟรงกี้นะคะแห่งบ้านร่มละวินคลินิกคือเขาเป็นคนแรกที่มองผิวบีแล้วบอกว่า cystic acne ควรที่จะลอง Accutane Accutane มีชื่อทางสามัญทางยาว่า isotretinoin เป็นอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A ที่มีข้อบ่งชี้ในการรักษาสิวที่มีอาการรุนแรงที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้จากการรักษาอื่นๆหรือสิวชนิดนี้จะมีแผลเป็นด้วยกลไกการทำงานของ isotretinoin โดยรวมคือยาจะทำหน้าที่ยับยั้งสาเหตุของการเกิดสิวเช่นกดการทำงานของไขมันทำให้ผลิตสารซีบัมลดลงลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียหรือ P. acne ลดการอักเสบของสิวและยับยั้งการสร้างโคโมโดนนั่นเองคือบีเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการกินยาอยากให้เป็นออปชั่นสุดท้ายจริงๆคือเป็นคนกลัวมันจะเอฟเฟกต์ร่างกายของเรายังไงบ้างว่ายาพวกนี้ย่อมมีผลข้างเคียงและผลข้างเคียงนั้นกับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนึกออกไหมคะเรากลัวว่าของเราจะโดนแรงแต่ณตอนนั้นบีลองมาหลายอย่างจนรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราจะเปิดใจโอเคลองดูหมายถึงว่าลองทำรีเสิร์ชก่อนนะว่าเราจะรับมือกับมันยังไงบีก็เลยอยากได้ second opinion ค่ะก็คือความเห็นที่2อาทิตย์ถัดไปก็เลยไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งโดยการแนะนำจากน้องอิงนะคะได้คำแนะนำมา2ที่ค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือดร.นพดลจากสมิติเวชศรีนครินทร์บีก็เลยจองเลยค่ะ ไปเลยค่ะก็เลยไปเจอเขานะคะบีจำได้ว่าตอนที่บีไปถึงเนี่ยแล้วบีก็เอาหน้ากากลงนะเขาก็บอกว่าโอเค cystic acne เขาพูดเลยแล้วเราก็ถามเขาว่าเราระดับอยู่ที่ระดับไหนเขาก็บอกว่ามันอยู่ในระดับที่มันเริ่มแบบเห็นแผลเป็นที่มันแบบจะแก้ยากในอนาคตแล้วเขาก็อธิบายให้เราฟังว่าถ้าเราทิ้งไว้หรือว่าเรายังอยากที่จะรักษามันโดยการใช้ครีมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจที่จะเป็นปัญหาในอนาคตได้ตรงที่ว่าถ้าเป็นแผลเป็นแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากแล้วแก้แพงมากๆพอเราได้ยินอย่างนั้นมาเราก็เลยแบบถามต่อว่างั้นคุณหมอแนะนำอะไรหรอคะแล้วเขาก็แนะนำตัวเดียวกันกับที่คุณหมอแฟรงกี้จากร่มละวินคลินิกแนะนำมานั่นก็คือ Row Accutane นะคะบีก็เลยบอกโอเคยังไงบ้างเริ่มยังเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าโดยเฉพาะคนที่เป็น cystic acne เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยกับ Accutane เขาก็อธิบายให้ฟัง1 2 3 4เกี่ยวกับ Accutane นะแล้วก็ผลข้างเคียงด้วยแต่เขาบอกว่า result ที่จะออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเงินได้มากๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าผลข้างเคียงมันแรงเกินไปในอนาคตเราหยุดได้แล้วเขาก็แนะนำอีกว่าเราควรที่จะไปตรวจค่าของตับของเราก่อนเริ่มแล้วก็หลังเริ่มคือเขาทำให้ process เนี้ยมันดูปลอดภัยแล้วเราก็รู้สึกมั่นใจพอได้2 opinion บวกกับว่าเราไปตรวจตับก่อนและหลังแล้วก็ไดเอทของเราดีเนี่ยทำให้เราสบายใจแล้วเราก็เลยถามคุณหมอต่อว่าต้องกินกี่เดือนแล้วก็อะไรยังไงบ้างกี่เม็ดต่อวันเขาก็เลยแนะนำมาว่าสำหรับตัวเราสำหรับผิวเรานะควรที่จะกินอยู่ประมาณ4 เดือนลอง4 เดือนก่อนคุณหมอเขาก็บอกค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว side effect ที่คุณหมอบอกว่าเจอกันบ่อยที่สุดก็คือความแห้งซะส่วนใหญ่ที่โหดร้ายมากๆแต่ว่าถ้าได้ side effect ที่มันรุนแรงเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าที่เจอมาเนี่ยส่วนใหญ่ side effect เป็นแค่แห้งมากๆแล้วหลายๆคนก็จะถอยหลังพอมันแห้งมากๆก็จะไม่ใช้ต่อแล้วมันก็ไม่ได้ผลเดือนแรกหรือว่า2 เดือนแรกมันอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นหรือว่ามันอาจจะแบบสิวอาจจะแย่มากๆเลยนะเขาก็เตือนเราก่อนแต่หลังจากนั้นเขามั่นใจเราไม่เคยเห็นใครมั่นใจขนาดนี้ว่ามันจะดีขึ้นเราก็เลยไปซื้อ Row Accutane กับคุณหมอที่คลินิกร่มละวินนะคะที่เขาแนะนำแล้วเขาก็บอกว่าโอเคควรที่จะกินอย่างที่ทุกคนเห็นนะบีคิดว่าเจอนี่เนี้ย1 เดือน 2 เดือนแรกมันจะค่อนข้างไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงบีก็พยายามถ่ายทุกอาทิตย์นะแต่มันก็ไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงจนมาเดือนที่3บีเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผุดแล้วมันไม่ค่อยมีแบบเจ็บมากๆแล้วพอเดือนที่4เรารู้สึกแบบมันเกลี้ยงแบบมันเห็นผลจริงๆเขา diagnose เราได้ตรงมากซึ่งเราดีใจและแฮปปี้มากๆเลยค่ะ
แต่ side effect ที่บีเจอนะคือแห้งบีเข้าใจว่าทำไมคนเลิกกินระหว่างทางเพราะว่ามันแห้งแบบสกินแคร์นะช่วงนั้นคือต้องอ่อนสุดๆเลยนะเราแทบไม่ใช้พวกแอคทีฟอะไรเลยเพราะว่าตอนนั้นผิวบางและเซนซิทีฟแบบสุดๆ side effect B มีแห้งมากๆแล้วก็มี patch of dryness นะคะที่ขึ้นมาตามผิวตามแขนแบบว่าเป็นจ้ำๆของความแห้งซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตแล้วก็จะมีแบบว่าข้างในจมูกที่รู้สึกว่ามันแห้งจนมันเจ็บไปหมดแล้วก็ควานเอาวัสลีนเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็ให้เขาชุ่มตลอดเวลาแล้วก็ใช้แบบพวกครีมที่มันหนาๆก่อนนอนแล้วก็ทากันแดดเป็นประจำทุกวันแล้วก็รีแอพพลายทุกๆ2ชั่วโมงคือแบบเราแบบแม่นมากเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผิวเราจะบางเพราะว่าบางครั้งเวลาผิวเราบางแล้วเราไม่ดูแลเรื่องซันสกรีนนี่สำคัญแบบสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเกราะป้องกันและแสงแดดเป็นอะไรที่แบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแย่ขึ้นในผิวเรานะหมายถึงว่ามีริ้วรอยที่ชัดขึ้นมีเวลาเป็นแผลสิวเนี่ยก็จะทิ้งรอยดำอะไรอย่างเงี้ยรอยฝ้ารอยกระอะไรต่างๆที่เรายังไม่อยากมีเพิ่มอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาจะช่วยเรามากๆแล้วก็สกินแคร์ก็มินิมอลไว้ก่อนเลยแล้วตอนนี้บีก็หมดเจอร์นี่กับยาแอคูเทนแล้วนะคะ Raw Accutane ซึ่งบีรู้สึกว่าบีแฮปปี้แล้วก็ grateful กับผิวที่บีมีอยู่มากๆต่อให้มันมีแผลเป็นก็ตามไม่เป็นไรค่ะบีแฮปปี้กับตรงนี้แล้วบีอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆผิวของบีไม่เหมือนใครผิวของคุณไม่เหมือนใคร very unique นะและอยากให้ทุกคนแบบใจเย็นแล้วก็ใจดีกับผิวของตัวเองแต่บีเข้าใจนะว่าทุกคนมีวันที่แย่แล้วก็แบบรู้สึกแย่กับผิวของตัวเองซึ่งบีก็มีอยู่นะบางครั้งจะแบบว่า แบบร้องไห้อะเข้าใจไหมก็เลยรู้สึกว่า it's okay it's very normal นะแต่แค่รู้ไว้ว่าตัวเองสวยในแบบของตัวเองคือบีรู้สึกว่ายิ่งเราโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะขึ้นมากๆเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นตามการเวลาของมันตามการที่เรา prioritize สิ่งสำคัญในชีวิตเราเองค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถถามบีเข้ามาได้เลยหรือไม่ก็มีอะไรอยากจะแชร์ให้บีเนี่ยบีพร้อมอ่านบีพร้อมฟัง for now thank you guys and bye